จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำมาพ่นหรือลดพืชให้โตไวๆมีหลากหลายสูตรที่เขาว่าเร็วแรงสุดยอดแต่ผมคิดว่าปัจจัยที่แท้จริงที่ทำให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นเร็วๆนี้ผมว่าอยู่ที่น้ำที่เราเอามาเพาะเชื้อมากกว่านะครับโดยผมจะทดสอบเริ่มจาก 1. น้ำหนอง 2. น้ำแม่ 3. น้ำฝน 4. น้ำห้วย 5. น้ำบ่อ 6. น้ำประปา 7. น้ำ RO โดยผมจะใช้สูตรอาหารมาตรฐานไข่ไก่1ฟองผงชูรส1ช้อนโต๊ะน้ำปลา1ช้อนโต๊ะผสมให้เข้ากันแล้วกรอกใส่ขวดละ1ช้อนโต๊ะแล้ววางตากแดดเขย่าป้องกันการตกตะกอนและเปิดฝาระบายแก๊สวันละครั้งถ้าทำได้น้ำห้วยนี้มาแรงแดงก่อนเพื่อนนะครับเพราะว่ามันมีเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเยอะนะครับแต่น้ำที่แดงสีเข้มที่สุดนี้ผมว่าน้ำหนองและควรปล่อยทิ้งไว้อีก30วันนะครับเพื่อคายแก๊สไขเน่าที่ตกค้างจะได้ปลอดภัยต่อพืชนะครับอัตราการใช้ลดถังหลัก10ซีซีต่อน้ำ1ลิตรหรือ100ซีซีต่อน้ำ10ลิตรช่วยตรึงและเพิ่มไนโตรเจนในดินและทำให้รากพืชหาอาหารได้ดีมากยิ่งขึ้นอัตราการใช้พ่นทางใบ5ซีซีต่อน้ำ1ลิตรหรือ100ซีซีต่อน้ำ20ลิตรเร่งการสังเคราะห์แสงและเร่งการเจริญเติบโตของพืชให้โตไวๆเร็วๆรวยๆสวัสดีครับ HJ สารพัดสร้างนวัตกรรมแบบบ้านๆ